นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการซีรีส์เรื่อง 23.5 องศาที่โลกเอียงนะครับหน้าแดงแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมเพิ่งไปทำเลเซอร์มานะครับผมแต่ว่าซีรีส์มาทุกวันเราจะหยุด react ก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะเราต้อง react ต่อนะครับผมไม่งั้นมันจะกองเป็น เยอะหลายเรื่องเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูสภาพหน้าพี่แฮมแดงๆนี่เรียวมากๆนะครับผมปกติคนอื่นเขาไม่ทำกันเนาะเขาก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวจนกว่าผิวจะดูดีขึ้นอ่ะก็ทนสภาพหน้าพี่แฮมไปก่อนแล้วกันนะฮะกับการ react วันนี้นะหน้าแดงๆเนาะอาจจะรู้สึกว่าดูไม่น่ามองเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมก็เรียวๆกันไปเลยอ่ะดูกันดีกว่าครับเรื่องนี้กับ 23.5 องศาที่โลกเอียงครับผม EP เราเขาจูบกันแล้ว EP นี้จะยังไงต่อนะ EP ที่ 9 ครับผมกับ 23.5 องศาที่โลกเอียงขอบคุณนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูเลยถ้าคู่ไหนดูฝนดาวตกด้วยกันที่โรงเรียนจะสมหวังทุกคู่เลยนะคะ น้องทำอะไรอ่ะขอพรแบบรหัสมอสงั้นเรามาดูดาวด้วยกันไหมคะ สวยนะคะ โลกเอียงเหรอก็องศามันได้ เอียงบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ แค่องศาเป็นตัวของตัวเอง แบบที่องศาเป็นอยู่ตอนเนี้ยแค่นี้เราก็อยากจบองศาแล้ว นี่มันก็ดึกแล้วซันอยากหลับหรือยังเราจะได้กลับ ยังอ่ะ เรายังไม่ง่วงเลย ข้างรักมากก็ไม่อยากให้องศากลับด้วย ทำไมวันนี้นอนดึกจังปกติเวลานี้ซันก็เข้านอนแล้วนะไม่รู้สิสงสัยวันนี้มีความสุขเกินจนไม่อยากให้หมดวันมั้งแต่มันดึกแล้วนะงั้นองศาเล่านิทานให้เราฟังสินิทานอะไรอ่ะเราเล่าไม่เป็นงั้นเล่าอะไรก็ได้ที่องศาอยากเล่างั้นเราขอเล่าเรื่องโลกได้ไหมได้สิสมกับเป็นองศาจริงๆซันรู้ไหมว่าทำไมแกนโลกของเราถึงเอียงทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเคยมีสมมติฐานว่า โลกของเราไม่ได้เอียงตั้งแต่แรก แต่มันเคยตั้งตรงมาก่อน จริงเหรอ เมื่อนานมาแล้ว มีดาวเคราะห์โบราณ ชื่อว่าเทีย พุ่งชนโลก ตุ้ม จากแกนโลกที่เคยตั้งตรง ก็เอียงไป 23.5 องศา ส่วนเศษที่แตกของโลก ก็กลายเป็นดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก ฟังแล้วก็ดู สงสารโลกเหมือนกันนะ แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะ เพราะการที่แกนโลกมันเอียงทำให้วันหนึ่งเรามี 24 ชั่วโมง แต่ถ้าแกนโลกมันตรง เราอาจจะมีแค่ 8 ชั่วโมงต่อวัน จริงเหรอ แล้วถ้ามันมี 8 ชั่วโมงต่อวันจริงๆ เราว่ามันน้อยไป เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ทำไมอ่ะ เพราะถ้ามันมีแค่ 8 ชั่วโมง เราก็จะมีเวลาอยู่กับซันน้อยลงมาก ฉันว่าล่ะ ๆ เพราะเราอยากอยู่กับซันนาน ถ้าคุยกับคนรักแบบนี้นะ งานก็ต้องขอบคุณแกนโลกที่มันเอีย เขิ ง นเลย เพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันนาน ไม่ได้พูดเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงมีชีวิตให้กับมนุษย์ไม่ใช่ อยู่ด้วยกันนานๆจ้ะ ๆนาเต้ ก็คือไม่ได้กลับบ้านเลยจ้ะ องศา อ๋อไม่ใช่มานั่งในที่ อง บ้าน ศาเคยคิดไหมอ่ะว่าเรียนจบไปแล้วองศาอยากเป็นอะไร เราอยากเป็นสัตวแพทย์อะ จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ก็เรารักสัตว์ แล้วเราก็อยากดูแลพวกมัน เหมือนกับที่เราชอบดูแลลาเต้ไง ไม่เป็นน่ารัก องศา อะ องศาเคยได้ยินป่ะ เขาว่ากันว่าสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของอ่ะ จะหน้าคล้ายกัน ดูสิ องศากับลาเต้อะหน้าเหมือนกันเลย อ้าว นี่ซันว่าเราหน้ามันหมาเหรอ แล้วไม่เหมือนตรงไหน ดูสิ น่ารักเหมือนกันเลย ไม่ เราน่ารักกว่า ลาเต้น่ารักกว่าก้าวอยากจะกระจีแล้วนะก้าว แล้วโตขึ้นซันอยากทำอะไรเหรอ เราอยากเที่ยวอ่ะ เที่ยวอย่างเดียวเหรอ เราอยากออกไปดูโลกแต่ถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากขับพี่ซันนี่เที่ยวรอบโลกเลย ก่อนที่เราจะต้องกลับมาดูแลธุรกิจที่บ้านต่อ ถึงเวลานั้นนะ เราคงไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ โห นี่ซันวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ วางแผนอนาคตไว้ก็ไม่เสียหายนะ นี่เราก็แพลนไว้ว่าช่วงซัมเมอร์อะเราอยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา องศาอยากไปกับเราไหม ไม่มีตังค์แบบนั้นนะสิ ไม่รู้สิ แต่เราต้องถามพ่อกับแม่ก่อนอะแต่เราคิดว่าพ่อกับแม่คงไม่อยากให้เราห่างไปไหนไกล เพราะเรากับพ่อเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพ แล้วเพิ่งได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเอง ไหนจะลาเต้อีก เราเป็นห่วงมันอะ แล้วถ้าเราไปคนเดียว องศาไม่เป็นห่วงเราบ้างเหรอ เป็นห่วงแต่ลาเต้เลยว่างั้น อย่าบอกนะ ว่าหึงหมาอะ ก็คือหมาที่ชื่อองศานั่นแหละอย่ามาเจ๊กระเจียวนะลาเต้ช่วยด้วยลาเต้ไม่ช่วยหรอกลาเต้อยู่ฝั่งเราไม่มาเจ๊กระเจียวลาเต้อย่าเจ๊กระเจียวขาหยุดนะหยุดนะหยุดเจ๊กระเจียว นี่แหละยอมหรือยัง จะมีใครเปิดประตูมาเห็นไหมเนี่ย ยอมหรือยังแกออกแล้วใช่ไหม องศาหยุดหยุด
ช่วงที่พ่อกับแม่ไปภูเก็ต ใครอยากกินอะไรก็สั่งร้านลุงเปียกเอานะ เดี๋ยวแม่กลับมาจ่ายทีเดียว กล่องนี้ใครสั่งมา เราเองมนุษย์พี่ อ๋อโอเค เอลินแกทำอะไรอ่ะ บริการจากใจ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ แกทำไมอ่ะ แกโอเคปะ เอลิน แกไม่สบายปะ มนุษย์พี่บอกว่าให้เอเลี่ยนมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ให้เริ่มจากครอบครัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ไปถามดูหน้า ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เพิ่งเคยเห็นเอลินเป็นมีครั้งแรก จริง จิ้ม อ๋อ จิ้ม ยิ้มน่ากลัวมาก องศาซันดีใจอะดีที่ได้เจอเราอะ ดีใจสิ ก็แฟนเรามาหา เขินอะเวลาองศาเรียกเราว่าแฟน เขินเหมือนกัน แล้ววันนี้คุณแฟนอยากไปไหนคะ อืม ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือว่าคุณแฟนมีอะไรที่อยากทำไหม อะไรที่อยากทำเราอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะ ได้ดิ เดี๋ยวเราพาขี่รถเล่น ไม่ใช่ หมายถึง เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะ ทำไมอยู่ๆองศาถึงอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะ ก็ปกติเราซ้อนท้ายซันตลอดเลย เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์เป็น จะได้ให้ซันซ้อนท้ายเราบ้าง ได้ดิ เดี๋ยวเราสอน มันยากไหมอะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานเป็นอะก็น่าจะขี่ได้นะ องศาปั่นจักรยานเป็นไหม เราปั่นจักรยานไม่เป็น โอ้องศาเอ้ย มาเดี๋ยวเราสอน แล้วดูใส่ชุดรองเท้าอย่างนี้ไปด้วยนะ ไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนสิ เอ้ยเดี๋ยวเรามานะ เฮ้ยองศาอย่าเก่งแขนแบบนี้ มันจะคุมแขนยากไปเอาใหม่1 2 3ไปช้าๆนะองศาเป็นไรไหม เจ็บตรงไหนเปล่า เราไม่เป็นไร ค่อยๆลุก ค่อยๆลุก โอ้ย นี่ขนาดจักรยานยังปั่นไม่ได้เลย ไม่ต้องหวังมอไซค์แล้ว เอานะ ค่อยๆฝึก เราฝึกตั้งหลายวีคแน่กว่าจะปั่นได้ นี่ซันเริ่มปั่นจักรยานตอนอายุเท่าไหร่อะ 4 ขวบ โอ้ยหมดหวังแล้ว เราไม่มีทางปั่นจักรยานได้หรอก เฮ้ยองศาเราคิดออกแหละ นะขอหน่อย
ได้เล่า ถ้าไม่มีซันเราก็ปั่นไม่ได้อ่ะ ดีเล่า ดียังไงอ่ะ องศาจะได้ขาดเราไม่ได้ไง ทุกวันนี้ ถึงจะ ก็ ยาด ขาม ย ร่ ไม่ วง ได้แล้ว จริงปะ จริงสิ ไปให้อาหารปลากัน รอเบลปารีสเอลิน ใช่ เอลินทำอะไรน่ะ เอลิน พวกมนุษย์เพื่อนมาทำอะไรที่นี่ เราสิต้องถามแก แกมาทำอะไรที่นี่ มาหาเอเลี่ยน เอเลี่ยนในสวนเนี่ยนะ มาหาเอเลี่ยน แล้วทำไมต้องทาแป้งอ่ะ ก็ต้องเตรียมพร้อมสิ อากาศมันร้อน หน้ามัน ก็ต้องทาแป้ง น้ำเขียวโซดามาแล้ว เอ้า องศาซันแหน่ไหนบอกว่ามาหาเอเลี่ยนไง เอลิน เอเลี่ยนอะไรเหรอซัน ก็เมื่อกี้เอลินบอก มนุษ ว่า ย์ซันเงียบ น้องทำไมต้องขึ้นเสียงใส่เพื่อนด้วย เปล่าไม่ได้ตั้งใจนะ ว่าแต่ทำไมวันนี้ดูสวยจัง หน้าดูเนียนเป็นพิเศษปะเนี่ย อย่าจิ้มสิ เดี๋ยวแป้งติดนิ้ว ตั้งใจสวยมาหาพี่เหรอ ทำไมสองคนนี้ดู ดูมีพิรุษนะเนี่ย ก็พี่กับเอลินเป็นแฟนกันแล้วอะ เอลินยังไม่รู้ตัวเลย ตอนไหน ก็เราสารภาพรักกันแล้วก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วสิ ฮะ ยังไม่ได้ขอเป็นแฟน จะเป็นแฟนได้ไง แต่ว่า เราจุบแก้มกันแล้วนะ ฮะ รับผิดชอบเลยจุบแก้มแล้ว แต่องศาร้ายกว่านะ ร้ายยังไงอ่ะ ก็พวกพี่แค่จุบแก้ม แต่พวกหนูจูบกันแล้วค่ะ ฮะ ซันไปบอกเขาทำไมเล่า เอ้ยขอโทษ เขาเผลออ่ะคุณแฟนเขาเรียกกันคุณแฟนด้วยอ่ะ เราอย่าไปยอมนะ เราเอาบ้างได้ไหม ไม่เอา ไม่เอา คุณแฟน คุณแฟนเอ้ย ไปไหน ขอกอดบ้างสิคุณแฟน เอ็นดูเนาะน่ารักดีอะ ไอ้มาวิน ฮะ มึงมาทำอะไรวะ กูแต่งตัวมาแบบเนี้ยกูมาผัดข้าวกินมั้ง กูก็มาออกกำลังกายดิ 100 วันพันปี กูไม่เคยเห็นมึงออกกำลังกาย มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย กูอ่ะอยากดูดีเพื่อน้องติน กูไม่อยากเป็นแค่พี่น้องเว้ย ไปละ ความพยายามไปแล้วเพื่อความรักทำทุกอย่าง 1 2 1 2 1 2 1 เฮ้ย 2 มึงวิ่งตามกูทำไมเนี่ย กูเสียใจอะ น้องเจริญ ที่กูเป็นพี่ต้นของน้องเขาไม่ได้ อะเขาไหนวะ ก็น้องเจริญพร คนดีมีธรรมะของกูไง เอ้ย มึงชอบน้องเจริญเหรอ มึงหยุดเลยนะ
อย่าเรียกว่ากูชอบน้องเขาให้เรียกว่ากูเป็นของน้องเขาทั้งตัวและหัวใจดีกว่า ไม่แปลกใจแล้วที่น้องเขาไม่เอามึงอ่ะ ชีวิตมันก็เศร้าแบบนี้มึงเพราะงั้นเราต้องวิ่งมันเข้าไปวิ่งให้เหงื่อมันไหลออกมาจากรูขุมขนดีกว่าให้น้ำมันล้นออกมาจากตาเว้ยเราต้องวิ่งไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย พ่อแม่ไม่อยู่ไงก็เลยรู้สึกเป็นห่วงน้อง เอลิน นี่มันกี่โมงแล้ว พอลุงกับน้าไม่อยู่ ก็เลยกลับบ้านดึกแบบนี้เหรอ แค่แวะซื้อของก่อนเข้าบ้านเองมนุษย์ ยังไม่ดึกซะหน่อย มีอะไรกันน่ะ แกอีกคน นี่มันกี่โมงแล้วทำไมถึงเพิ่งกลับบ้าน ก็ปกติหนูก็กลับเวลานี้นะ แต่แกไม่ได้บอกพี่ไงว่าจะกลับเวลานี้อ่ะ อ้าว ปกติไม่เห็นต้องบอกนี่พี่อัลฟา ๆสมัยช่วงนี้เครียดอะไรก็ดูหงุดหงิดไปหมด นี่อัลฟาไม่ได้บอกเลยเหรอว่ามันไปไหนอะ อยู่ดีๆก็ออกไปเลย หนูโทรไปก็ไม่รับสาย นี่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเราหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ คือพี่อัลฟาเขาโกรธแค่เราอะ มนุษย์พี่เคยถามไหมว่าช่วงนี้เป็นอะไร ก็ไม่ได้คุยกันเลยอะอยู่แค่กับเราเนี่ยแหละ กินเลอะเป็นเด็กเลย พี่เข้าใจละอัลฟามันก็คงเหนื่อยอะเป็นพี่ก็ต้องดูแลต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ เพราะว่าพ่อแม่ เห็นแบ ฝาก บ ไว้ นั้น เนาะ น่ะอัลฟามันมีเรื่องเครียดเยอะนะ อืม ไหนจะเรื่องมหาลัยอีก มันยังไม่รู้เลยว่ามันอยากเรียนอะไรอะ แต่พี่อัลฟาเขาอยากเรียนหมอนี่คะ ก็ใช่ แต่มันก็ยังไม่แน่ใจว่ามันอยากจะเรียนจริงไหมอัลฟามันเป็นคนชอบวางแผน พอมันไม่แน่ใจ มันก็คงรู้สึกลอสอะเรื่องเราด้วย มันแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็คงคิดว่าตัวเองเป็นพี่ที่แย่อะ เราทานอะไรกันดีครับคุณแบมแบม วันหยุดโรงอาหารมันไม่ค่อยเปิดเลยค่ะครู ส่งคนดีก็แบบว่า หน้าปากซอยไหมเราเดิน เหมาะกันอยู่นะ ภูมิใจอ่ะ ได้ ได้ค่ะ ครูแบมแบมภูนิดาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าหนูมาทำอะไรที่โรงเรียนวันนี้จ๊ะเนี่ย หนูแค่ไม่รู้จะไปอ่านหนังสือที่ไหนดีอะค่ะ ก็เลยมาอ่านที่โรงเรียน สงบดีเลยค่ะ เธอมีอะไรเธอบอกครูได้นะอัลฟา หนูแค่มาหาที่อ่านหนังสือจริงๆค่ะครู เอาป้า ครูไม่รู้หรอกนะจ๊ะว่าหนูเจออะไรอยู่ แต่ครูอยากให้หนูรู้ว่า ที่นี่มีคนที่ห่วงใยหนู แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของหนูอยู่นะจ๊ะ หน้าที่ของครูอะนะ นอกจากการสอนนะก็คือการรับฟัง แล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนนี่แหละ เช่นเดียวกับหน้าที่ของหม ตั้ อง แต่ ดู ครูรู้จักหนูมา ครูไม่เคยเห็นหนูมาอ่านหนังสือที่โรงเรียนในวันหยุดเลยนะ อืม คือหนูไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะครู ทั้งเรื่องเรียน เรื่องอนาคต
แล้วก็เรื่องที่บ้าน ทุกอย่างตอนนี้มันผิดแผนไปหมดเลยอะค่ะครู แต่ที่ผ่านมาหนูวางแผนอะไรไว้แล้วจ๊ะ หนูอยากเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ หนูอยากเป็นหมอ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วหนูก็อยากเป็นพี่ที่ดี ที่สามารถจะดูแลน้องๆของหนูได้ แต่ตอนนี้หนูไม่มั่นใจในอะไรสักอย่างเลยค่ะครู หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จริงๆแล้วหนูอยากจะเป็นหมอหรือเปล่า หรือหนูอยากจะทำอะไรกันแน่ ตอนนี้หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า หนูเป็นพี่สาวที่ดีพอหรือยัง ทุกอย่างตอนนี้มันไม่เหมือนกับที่หนูคิดไว้เลยอะค่ะครู แล้วหนูก็พูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้ หนูไม่อยากให้คนอื่นมองว่าหนูมีปัญหา หนูไม่อยากเป็นคนอ่อนแอแบบนี้เลยค่ะครู มันไม่ใช่หนูเลยอะ ฉันอยากฟังความคิดของพี่ลูกกอล์ฟพี่กอล์ฟจังเลยอะในการพูดเรื่องนี้ ในโลกนี้นะ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หมดซะทุกอย่างหรอกนะอัลฟามนุษย์เราอะไม่ได้เพอร์เฟกต์100%คนเก่งๆเยอะแยะ ก็เคยผิดพลาด ก็เคยไม่มั่นใจแบบหนูนี่แหละ แต่ทุกคนมองว่า หนูเป็นคนเพอร์เฟกต์ หนูเป็นประธานนักเรียน หนูเป็นนักเรียนตัวอย่าง เอาสิ่งที่คน อย่าม อง สนใจ กดดัน ว่า ตัว ใคร เอง จะมองว่าหนูเป็นยังไงเลย หนูเป็นแบบที่หนูอยากเป็นก็พอจ้ะ อืม ไม่เห็นจำเป็นต้องแบกความหวังของใครเอาไว้เลย อืม แล้วมันต้องทำยังไงอะคะครู หาตัวเองให้เจอ ตอบตัวเองให้ได้ว่าความสุขของหนูคืออะไร บางทีความสุขมันอาจจะเป็นเรื่องแค่น้อยนิดมากก็ได้ แต่ถ้าหนูถึงแล้วยิ้มตามได้ มันอาจจะทำให้หนูตอบตัวเองได้ว่า วันนี้หนูอยากทำอะไร หนูอยากเป็นอะไร คนเรามันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เราล้มเหลวบ้างก็ได้อัลฟาครูเองก็ล้มเหลวมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง คนเรามันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะ แล้วเราจะเป็นคนที่ล้มเหลวไว้เพื่ออะไรอะคะในเมื่อเราสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อะ บางทีอะนะจ๊ะ ความสำเร็จอะมันก็มาจากการที่เราล้มเหลวมาก่อนนั่นแหละ และการที่เราล้มเหลวอะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะ หนูอาจจะมองว่าหนูต้องเป็นพี่ที่ดีของน้อง มีอาชีพที่ดีเพื่อครอบครัว แต่บางทีอ่ะน้องๆอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะ ยังไงอะคะครู เพราะว่าต่อให้พี่อัลฟาของเขาอะจะล้มเหลว หรือว่าไม่เก่งอะไรเลยสักอย่าง แต่พี่อัลฟาก็ยังเป็นพี่ที่เก่ง และก็พี่ที่ดีของน้องๆนะ โอ้เป็นช็อตที่แบบเทอราพีมาก ชอบ อัลฟามันไปไหนของมันอะดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมมันยังไม่กลับบ้านอีก พี่ลูน่าได้ลองโทรหาพี่อัลฟาหรือยังคะ โทรแล้วแต่ว่ามันไม่รับเลย อัลฟา พี่อัลฟานี่พี่หายไปไหนมา ทำไมโทรไปไม่รับ ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ หนูเป็นห่วง ใช่ มนุษย์ญาติอย่าทำแบบนี้อีกนะ มึงหายไปไหนมา มีอะไรก็บอกกูได้ หรือว่าบอกน้องๆมึงก็ได้ ทุกคนเป็นห่วงมึงมากนะเว้ย
คุณนะเราก็ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้เป็นห่วงอะแต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วมึงกับน้องสันก็กลับบ้านกันได้เล่านี่มันดึกมากแล้วเดี๋ยวกูขึ้นห้องละ พี่ว่าแอลฟามันก็คงกำลังคิดอะไรได้อะถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ไว้ลองหาจังหวะเหมาะๆเราคุยกับแอลฟาดูนะองศา ฮัลโหลค่ะพ่อวันนี้ร้านลุงเปียกปิดอะค่ะองศาชอบกินอะไรเหรอคะ ละเมียนมากการทำไข่ดาวทำข้าวผัดอเมริกันดูจากเครื่องแล้วนะใช่กินหมูกรอบ กินหมูกรอบ ข้าวผัดอเมริกันหมูกรอบ มนุษย์ญาติเมนูนี้สั่งลุงเปียกทำได้ด้วยเหรอ อร่อย หมูกรอบทำไม่ง่ายนะจ๊ะใช่อร่อยเนี่ย เมนูปราบเซียนอยู่นะหมูกรอบ อร่อยจริงปะพี่ทำเองอะ ฮะ วันนี้ร้านลุงเปียกปิดแล้วพี่เห็นว่าแกชอบกินข้าวผัดอเมริกัน ส่วนเอลินชอบกินหมูกรอบ พี่ก็เลยลองทำดูอะต่อไปนี้อะถ้าพวกแกชอบอะไรหรือว่าอยากกินอะไร หรือถ้ามีเรื่องหนักใจอยากคุยอยากปรึกษาพวกแกเข้ามาคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะก่อนหน้านี้พี่ไม่ค่อยได้ใส่ใจพวกแกแต่ว่าหลังจากนี้อ่ะพี่อยากอยู่ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของพวกแกเลยนะ แกเป็นพี่ที่ดีไม่ใช่เป็นพี่ที่เป็นผู้นำครอบครัวที่สำเร็จ มนุษย์ญาติมีอะไรก็บอกพวกเราได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้พี่ที่รับฟังคนในครอบครัว ใช่ และน้องข บ อ อง ก ตัว พ เอ วก ง หนูนะ หนูก็อยากอยู่ในทุกช่วงเวลาของพี่เหมือนกัน โดยเฉพาะ ตอนที่พี่ทำข้าวผัดอเมริกันให้หนูกิน แกชอบกินเป็นเด็กเลย แล้วพี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงชอบกินข้าวผัดอเมริกัน ทำไมอ่ะ ก็ตอนเด็กๆพี่ชอบทำให้หนูกินไง งั้นอย่าทำให้กินบ่อยๆเลยโอเคปะ แล้วพี่อัลฟาชอบกินอะไรอ่ะ ทำไม แกจะทำให้พี่กินเหรอ หนูจะสั่งให้ต่างหาก ว่าแหละ ถ้าชอบก็กินเยอะๆเลย เอลินกินข้าวด้วยกินแต่หมูกรอบ พี่อัลฟาเขาเคยทำอาหารให้เรากินตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นเราก็ว่าอร่อยแล้วนะ แต่มันก็นานมากแล้วอ่ะ พอวันนี้พี่อัลฟาทำให้อีก เราเลยรู้เลยว่า นอกจากพี่อัลฟาจะเรียนเก่งแล้วอ่ะ ยังทำอาหารเก่งด้วย โห องศาพูดซะเราอยากกินบ้างเลยอะ งั้น
ไว้ครั้งหน้าจะมากินด้วยกันนะ เดี๋ยวเราบอกพี่อัลฟ้าทำให้ อืม เราอยากกินข้าวกับพ่อแม่องศาด้วยอ่ะ กินข้าวกับพ่อแม่เราเหรอ อืม ใช่ รุกเข้ามาใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆเลยนะ พ่อกับแม่เราก็ให้ชวนองศามากินข้าวเย็นที่บ้านด้วยอ่ะ ฮะ เมื่อไหร่ วันนี้ เราทำไมซันพ่อบอกเราอ่ะ ก็พ่อกับแม่เราเพิ่งชวนเมื่อเช้าอ่ะ เราก็เลยมาบอกองศาตอนนี้นี่ไง ทำไมหรอ ก็เราไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย เตรียมตัวอะไร แค่แวะมากินข้าวที่บ้านเราเอง นั่นแหละ นี่มันคือครั้งแรกที่เราได้กินข้าวกับครอบครัวซันเลยนะ มันสำคัญกับเรามากๆอ่ะ แปลว่า องศาจะไม่ไปหรอ ไม่ใช่ คือ ขอเวลาเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวอะไร แค่ไปกินข้าวที่บ้านเราเอง ก็เตรียมแต่งตัวสวยๆ ไปเจอพ่อกับแม่ซันไง อืม อยากให้พ่อกับแม่เราเห็นว่าแฟนเราสวยว่างั้น อืม ก็ดีนะ เราโมเยอะเลย ฮะ ก็แฟนเราสวยอ่ะ ก็ต้องโมหน่อยปะไปไหม เย้ ขอผัดวุ้นเส้นหน่อยสิ เลยมึงใส่เองได้เว้ย หัดประหยัดมาก อะไรมึงอยากกิน2 อย่างมึงต้องทั้งตีน แบ่งกันไม่ได้หรอ น้องตินพี่นั่งด้วยได้ไหมอ่ะได้ดิพี่ชายมานั่งลุกทีหลังมึงก็สั่ง2 อย่างเข้าใจปะไม่ประหยัด พี่ต้นจะนั่งหรือไม่นั่งคะ พี่ต้นนั่งมาแล้วจ้ะ ฮะ นั่งในใจของเจริญเหรอ เห็นพี่ยืนอยู่นะ ก็พี่ต้น นั่งอยู่ในหัวใจของน้องเจริญนะจ๊ะ หนูบอกกี่ทีแล้วคะพี่ต้น น้องเจริญไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะเพราะพี่ต้นไม่รับความเห็นต่างนะจ๊ะ โอ้ยเชี่ยต้นมึงมานั่งดิ จะอ้วก เอ้าลูน่าไอริน นั่งด้วยกันดิ น้อง เวลามีคนชวนเรานั่งกินข้าว เราต้องพูดว่ายังไง เอาไปกินบนดาดฟ้าไม่ได้หรอ ไม่เอาอ่ะ อยากกินที่โรงอาหาร ไหนรับปากแล้วไงว่าจะหัดเข้าสังคมอ่ะ แล้วนี่ก็เพื่อนพี่กันทั้งนั้น พี่อยากให้น้องสนิทกับเพื่อนพี่เอาไว้นะ เอ้ยนั่งดินั่งกินข้าวด้วยกัน เอ๊ะ หรือว่าน้องเอลินเนี่ย จะเขินพี่ต้น อีกแล้ว จนไม่กล้านั่งใช่ไหมล่ะจ๊ะ ว้ายไอ้ต้นอย่าหลงตัวเองได้ปะ ก็ขนาดตัวเราเนี่ยยังหลงตัวเองขนาดนี้เลย แล้วคนอื่นเนี่ยจะขนาดไหน จริงไหมจ๊ะ น้องเอริน อุ้ย ไอ้มนุษย์พี่เป็นชาย เอลิน ไปก่อนนะ เดี๋ยว ไม่ต้องตามมา โอเค ไม่มีพวกปกติหมูกรอบ ขอโทษแทนน้องเลยวันนี้ไม่อยากหัวร้องนะ เป็นไรปะเนี่ย โอเคครับ ครูนิดาเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ จ้ะนั่งก่อนจ้ะซัน คือพอดีโครงการแลกเปลี่ยนที่อเมริกาที่เธอเคยถามครูน่ะ ตอนเนี้ยเขากำลังเปิดรับสมัครแล้วนะ จริงเหรอคะ ถ้าหนูได้ทุนนี้ หนูต้องไปเรียนแลกเปลี่ยนช่วงปิดเทอมใหญ่ใช่ไหมคะครูนิดา อ๋อ ไม่ใช่แล้วจ้ะ พอดีเขามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าหนูได้รับทุนเนี้ย หนูต้องไปทั้งหมด2 เทอม ถ้ากับว่าหนูต้องไป1 ปีจ้ะ 1 ปีเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ หนูมีปัญหาอะไรไหม คุณครูนิดาคะ หนูเอาการบ้านมาส่งค่ะ วางไว้บนโต๊ะครูเลยจ้ะองศา
มีอะไรหรือเปล่าซัน อ๋อพอดีซันเขาจะไป ครูคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ องศาไปกันเถอะ J1 วีซ่าไปเรียนที่อเมริกา น้อง มีปัญหาก็บอกพี่ได้นะ ทุกเรื่องเลย พี่พร้อมฟัง บอกพี่ได้ไหมอ่ะทำไมถึงต้องพยายามทำตัวเป็นเอเลี่ยนแบบนี้ ลาเต้กลินเหมือนองศาเลย ถ้าเราหายไป1 ปีลาเต้จะจำเราได้ไหม อย่าเพิ่งเล่นจำได้ไหม แหมลาเต้อ้อนซันใหญ่เลยนะ เหมือนเจ้าของไม่มีผิดเลย เหมือนองศาจริงๆค่ะพี่อัลฟา แล้วองศาหายไปไหนอะ อ๋อ ขึ้นไปเปลี่ยนชุดอะค่ะ เปลี่ยนชุด จะไปไหนกันหรอ พอดีเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวเย็นที่บ้านหนูพ่อกับแม่ชวนนะคะ นี่แค่ไปกินข้าวเย็นถึงกับต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอ หนูก็งงเหมือนกันค่ะพี่อัลฟา ขอบคุณนะน้องซัน เรื่องอะไรเหรอคะ ก็เรื่องที่เรารักน้องสาวพี่อะ ก็น้องสาวพี่น่ารักอะ จริงๆองศามันเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง บางครั้งซันก็อดทนกับมันหน่อยนะ หนูเข้าใจค่ะ ฝากน้องสาวพี่ด้วยล่ะไอเด็กเนี่ยจริงๆมันอ่อนแอจะตาย แม่เจอเราแค่วันเดียวอ่ะก็งอแงเป็นหมาหงอยเล่า เราก็อย่าทิ้งน้องพี่ไปไหนล่ะ องศานี่ก็ข้างรักเหมือนกันนะเนี่ย พี่ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะว่าถ้ามันไม่เจอเราสัก2-3 วันจะเป็นยังไง พี่ว่ามันต้องคลั่งเป็นบ้าตายแน่ๆเลย ตายแล้วต้องคิดมากไปอีก อุ๊ย เฮ้ยน้องซันเลอะเธอะไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่หาทิชชู่ให้แป๊บนึงนะ ก็อะไรขึ้นอะ พอดีเราเหม่อไปหน่อยอะก็เลยกินหกเลยอะ องศาแกพาซันไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง ซันค่อยๆลุกนะ ใส่สีเรื่องนี้สวย เดี๋ยว มากอะ ซันไปล้าง ชอบ ตัวก่อนนะ เดี๋ยวหาเสื้อผ้าไปให้ขึ้นมาซัน เรายืมเสื้อผ้าพี่อัลฟามา ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม ลองใส่ดูก่อนนะ ซันโอเคหรือเปล่า ซัน โทษทีนะ พอดีมันเหนียวตัวเราก็เลยอาบน้ำมาทำไมองศามองเราแบบเนี้ยหรือว่าเราล้างตัวไม่ดีหรอ สายตามัน ไม่ ดู ใช่อะ ไม่น่าไว้ใจนะ องศา แล้วทำไมองศามองเราแบบนั้นน่ะ
อซันตัวเปียกแบบเนี้ยเหมันลูกหมาเลยนะ ก็เราเพิ่งอาบน้ำมา องศาจะทำอะไรอ่ะ ซันเป็นลูกหมาที่ตัวหอมไปนะ องศาบอกว่าเราเป็นลูกหมานี่เราควรดีใจไหมเนี่ย เรายังเป็นหมายเธอได้เลย เรารักซันนะ เราอยากอยู่กับซันแบบนี้ทุกวันเลยอะ ตายย้ำไปอีกอะย้ำไปอีก เราก็รักองศาเหมือนกัน อยากอยู่ด้วยทุกวันเหมือนกัน ทำโลกเอียงอีกแล้วเหรอ ไม่เกี่ยวกับโลกเอียงหรอก เราอยากให้องศาเป็นของเราคนเดียวอะ พูดแบบนี้หมายความว่า พอองศาเปลี่ยนโหมดนี่ก็คือดูแบบเทพไปเลย มิวนี่คือแบบได้เล่นเก่งมากชอบยังไงคำเดิมครับ มิวเลิฟเคมีดี คือเขาโหมดอย่างเงี้ยแล้วเขาสมอะอุ๊ยยังไงที่สาคนอยู่ อ้าวโยมมาทำอะไรที่วัดดึกๆดื่นๆแบบนี้เรา รู้สึกจิตใจไม่ปกติ เลยมาหาที่พึ่งทางจิตใจ เราต้องหาวิธีช่วยน้องแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ในฐานะกรรมการนักเรียน ไพ่เนี่ยบอกว่าครูนิดากำลังตกหลุมรักใครบางคนอยู่ นี่ครูนิดาอยู่ในฐานะเฟรนด์โซนเหรอคะ องศาว่า1 ปีมันนานไหมอะ มันก็นานนะ นานพอที่อะไรหลาย ๆ อย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยอะซันถามทำไมเหรอ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหม อะไรนะ โอเค เข้าสู่โทนแบบเนี้ยหรือไว้แบบเนี้ยจริงๆไม่อยากเห็นหน้าตัวเองในกล้องเลยตอนนี้ ตัวเองหน้าแดงก่ำมากเลยเอาเป็นว่ารีบๆพูดแล้วกันนะครับผมคือรู้สึกว่าพอเข้าสู่โหมดเนี้ยโทนแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าเป็นไวท์ที่ดีมากแล้วมันก็เหมือนเข้ามือตัวผู้กำกับมากคือพี่คณิษฐาคือฝีมือพี่กำกับคนนี้เขาจะทำบทที่มันค่อนข้างจะดราม่าหรือมีการที่ใช้คำพูดหรือใช้บทที่มันให้อะไรกับคนดูอะได้เก่งมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมันเข้ามาในไวท์แบบนี้เข้ามาในโทนแบบเนี้ยคือทำให้ EP นี้มันดีมากๆในหลายๆจุดนะครับผมโดยเวลาเขาเล่าปัญหาเขาให้เห็นปัญหาแล้วก็เห็นทางแก้ปัญหาหรือทางออกของปัญหารู้สึกว่าทีมบทหรือว่าทีมงานของพี่อ่ะพี่ภูมิกับเนี่ยเขาค่อนข้างจะเก่งในเรื่องนี้พอสมควรเลยนะครับผมโอเคล่ะทีนี้มาพูดถึงความเก่งกันบ้างแล้วรู้สึกว่าความบทเก่งอ่ะเมื่อกี้ทำให้น้ำตาไหลได้เลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกคือแต่ละคนมันมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันทุกคนมีปัญหาที่แตกต่างกันแล้วรู้สึกว่าเขาหยิบปัญหามาได้เกือบครบทุกประเด็นในปัญหาของวัยรุ่นโดยที่ในมุมมองที่เราไม่ค่อยคิดหรือในมุมมองที่เราไม่เคยเจอหรืออาจจะบางคนจะเคยผ่านมาแล้วก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราพูดทีละคนเลยแล้วกัน EP ก่อนเขาโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะแต่เดี๋ยวนี้มันผ่านจุดนั้นมาแล้วทุกคนมีความรักแล้วนะครับเอลินกับลูน่าก็มีความรักแล้วนะครับผมตัวของซันเองกับตัวขององศาก็ความรักก็เกิดแล้วทีนี้สิ่งที่มันจะตามมาคือเมื่อความรักเกิด
มันไม่ใช่อุปสรรคของความรักแต่มันคือการที่เด็กๆคนหนึ่งแต่ละคนต้องมีการ coming of age คือการก้าวข้ามผ่านวัยหรือการที่มันต้องเติบโตขึ้นแล้วประเด็นอะไรล่ะที่จะเติบโตขึ้นเสร็จก็เรื่องการเรียนเนาะเป้าหมายในชีวิตความห่างกันเวลามีความรักอะไรเงี้ยการเข้าสังคมการเผชิญโลกภายนอกการอยู่กับตัวเองการเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นการรู้ว่าความรักคืออะไรมันก็จะวนอยู่แค่เรื่องประเด็นประมาณนี่แหละที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจะเคยพบเจอเนาะปัญหาของผู้ใหญ่มันใหญ่กว่านั้นมากแต่นี่มันคือปัญหาแรกๆที่เราเจอแล้วในมุมมองของเด็กๆเนี่ยก็จะมองว่าปัญหานี้เท่ากับเขาเอเวอเรสต์ที่เราต้องผ่านไปให้ได้เราเข้าใจเพราะว่าเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนแต่เราพอผ่านไปอีกลูกนึงแต่ตอนโตจะเจอเขาที่ลูกใหญ่ขึ้นนะฮะแต่ปัญหาในวัยเด็กแค่นี้ก็สำหรับเราสุดมันหนักแล้วเพราะว่าเราไม่ที่มันหนักเพราะว่าอะไรเราไม่เคยเผชิญปัญหาเลยต้องแก้มันมาก่อนมาทำให้สุดปัญหาทุกปัญหามันเลยใหญ่สำหรับเราแต่ถ้าเราเคยแก้มาแล้วครั้งหนึ่งเราจะรู้แล้วว่าทางออกคืออะไรทีนี้ปัญหาในวัยเด็กเนี่ยมันก็รวมกันมาหมดเลยแทบจะเกือบครบทุกปัญหาเลยมั้งใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไล่ไปทีละคนแล้วกันเราเอาง่ายๆก่อนความรักเนี่ยคือจุดเราเอาพูดอย่างนี้กันตอนวัยรุ่นของเราเนี่ยความรักมันคือตัวที่ขับเคลื่อนหลายๆอย่างนะครับผมยิ่งเราอินเลิฟยิ่งเรามีความสุขเรามีความรักเราพร้อมจะทุ่มเทหลายๆอย่างให้กับความรักที่มันเกิดขึ้นของเรานะครับผมไม่ว่าในจุดใดก็จุดหนึ่งเช่นเอาพลังงานไปใส่กับเรื่องความรักหรือความรักทำให้เราเสียใจมากๆความรักทำให้เราเศร้ามากๆความรักทำให้เรารู้สึกต้องพยายามทำอะไรบางอย่างความรักทำให้เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าความรักมันเล่นกับเราเยอะพอสมควรว่าถ้าเด็กวัยรุ่นคนไหนที่ไม่ได้เคยเผชิญกับเรื่องความรักมาเลยก็จะเจอปัญหารูปแบบหนึ่งซึ่งเขาใส่เข้ามาเหมือนกันในพี่อัลฟางั้นเรามาพูดกันทีละคนไปเลยคู่แรกนะครับผมเอาตัวตินก่อนแล้วกันง่ายๆนะตินกับมาวินเนี่ยเขามีความรักถูกไหมครับความรักมันก็เลยเหมือนเป็น energy เขาอยากจะแบบว่าเฮ้ยฉันน่ะต้องแบบว่าผอมกว่านี้ดูดีกว่านี้เพื่อจะรักน้องเขาได้จุดหมายปลายทางพี่แฮมก็ไม่ได้การันตีนะว่ามาวินจะได้คบกับตินหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความพยายามของเขาตรงเนี้ยมันคือทำให้เขาดูดีขึ้นเปลี่ยนตัวเองไปตอนสุดท้ายแล้วเขาจะหล่อขึ้นไปเลยก็ได้เป็นมาวินที่แบบร่างทองหล่อมากๆแต่สุดท้ายเขาจะค้นพบตัวเองก็ได้ว่าเขาไม่ได้ชอบตินแบบนั้นหรือตินอาจจะไม่ได้ชอบเขาเพราะว่าการที่เขาต้องหล่อขึ้นก็ได้ตินอาจจะปฏิเสธความรักเขาก็ได้ซึ่งเราก็เคยผ่านจุดแบบนั้นมาเนาะทำตัวเองให้ดูดีมากๆเลยหุ่นดีมากๆเลยเพื่อจะไปรักคนคนหนึ่งเพราะเราคิดว่าเราสู้เขาไม่ได้เขาดูดีกว่าเราแต่สุดท้ายมันก็จบด้วยว่าถึงให้ดูดีแค่ไหนเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีเพราะว่าเขาจะไม่ชอบนิสัยเราเขารู้สึกเขาไม่ถูกชะตากับเราเขามีอย่างอื่นหรือมีคนที่เขาชอบมากกว่าแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราได้มานะครับถึงเราไปไม่ถึงดวงดาวเราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวอยู่ดีเพราะเราจะได้หุ่นที่ดีขึ้นหน้าตาที่ดีขึ้นสุขภาพและบุคลิกที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันทำให้เราได้เจออะไรหลายอย่างแล้วก็เรียนรู้อะไรอย่างไปในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาวินกำลังเจออาจจะปลายทางอาจจะไม่ได้สมหวังเหมือนที่เขาคาดหวังแต่เราว่ามันจะมีข้อดีของการที่เขาได้พยายามและเราต้องขอบคุณอะไรเราต้องขอบคุณความรักครับเพราะความรักมันทำให้เรามีแพชชั่นกับอะไรบางอย่างอันนี้ไม่ได้พูดถึงความรักตัวเองนะครับความรักตัวเองก็ทำให้เรามีแพชชั่นเหมือนกันแต่นี่คือความรักคนอื่นทำให้เราได้ทุ่มเททำอะไรบางอย่างลงมาเช่นเดียวกับตัวของต้นเหมือนกันเห็นปะพอรักเจริญปุ๊บชอบอินเลิฟก็อยากจะเป็นคนดีให้น้องเจริญดูอยากจะปรับตัวไม่เป็นคนเจ้าชู้และแม้จะติดมีความเจ้าชู้นิดๆนะจะมีความแบบไปเฟลิร์ตตัวของเอลินนิดๆแต่ก็รู้สึกว่าเขาก็น้อยลงแล้วพยายามจะทำเป็นคนดีให้เจริญเห็นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งนั้นเหมือนกันทำให้รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนดีขึ้นเพื่อจะได้ชอบคนที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้ชอบเราง่ายๆแบบคนนี้มาตรฐานสูงเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนนี้ชอบเราเขาชอบอะไรล่ะเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมเราก็ต้องธรรมะธรรมโมเหมือนเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้จักการเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะระหว่างเจริญกับตัวของต้นตัวอย่างที่สำคัญกว่าคือใครคือลูน่ากับเอลินคู่เนี่ยนอกจากเป็นการที่เอลินพยายามอยากจะปรับตัวเองเพื่อจะเข้าสังคมมากขึ้นตามที่พี่ลูน่าบอก1เพื่ออะไรเพื่อจะได้เหมือนกับว่าทำในสิ่งที่ลูน่าต้องการทรีตให้ลูน่ารู้สึกพอใจฉันจะรู้สึกว่าอย่างน้อยพี่เขาก็หวังดีกับเราทำแบบนี้และกันเพื่อจะเผื่อเขาจะชอบเรามากขึ้นเขาจะได้รักเราเอ็นดูเรามากขึ้นหรือทำตามสิ่งที่คนรักต้องการเช่นกันลูน่าเองก็พยายามจะดูแลเอลินอย่างดีและอยากจะหวังดีกับเอลินอยากให้เอลินรู้จักคนอื่นมากขึ้นอยากให้เอลินปรับตัวอยากให้เจอผู้คนมากขึ้นแต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับผมในความที่เราหวังดีหรือเราอยากทำตามคนที่เรารักเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังฝืนตัวเองอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความรักเหมือนกันเพราะบางครั้งพอเรามีความรักเราอยากจะลองทำอะไรบางอย่างเพื่อคนที่เรารักหรือเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนที่เรารักดีขึ้นโดยที่เราลืมไปว่าเรากำลังเปลี่ยนความเป็นตัวเขาหรือเปล่าเรากำลังทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปหรือเปล่าเช่นคนบางคนนะครับผมเขาแบบเป็นคนที่แต่งตัวธรรมดามากเลยแต่แฟนต้องการให้เขาว่าแต่งตัวแบบโอ้โหไฮแฟชั่นแต่งตัวดูดีสุดท้ายมันก็ลำบากกับแฟนเขาแล้วมันก็ไม่เป็นตัวเองเอาซะเลย
ในเมื่อสุดท้ายคุณชอบแต่งตัวแบบมินิมอลสมมุตินะฮะเป็นแบบนั้นง่ายๆแล้วกันตัวอย่างง่ายซึ่งอันนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเอลินกับลูน่าหวังดีกับเอลินก็จริงแต่ลืมมองไปว่าจริงๆแล้วเอลินเป็นอะไรและสาเหตุของปัญหาของเอลินคืออะไรเขาไม่ได้แก้ที่ปัญหาแต่เขาพยายามจะแก้ว่าให้เอลินทำแบบนั้นเอลินทำแบบนี้จริงๆมันคือความหวังดีนะฮะแต่เขาอาจจะลืมไปว่าเอลินไม่ได้อยากจะทำแบบนั้นที่เขาทำอยู่ตอนนี้เพราะเขาฝืนทำเพื่อให้พี่ลูน่าพอใจแต่ปัญหาที่เขารู้สึกเขายังกลัวผู้คนอยู่เขายังแพนิคกับคนอื่นอยู่เขาไม่อยากเจอสังคมอาจต้องไปแคะปัญหาเขาจริงๆใน EP ต่อไปว่าตกลงปัญหาเอลินคืออะไรนะฮะแล้วต้นเหตุคืออะไรแต่เราถามว่าคนบางคนถ้าไม่ใช่แบบเอลินอาจจะไม่ได้เกิดปัญหาเลยก็ได้แต่เขาไม่ชอบเจอผู้คนเขาชอบอยู่กับตัวเองเขาชอบอยู่กับคนที่เขารักเขาไม่ชอบไปสุงสิงกับคนข้างนอกคนแบบนี้มีนะฮะเยอะแยะเลยแบบ introvert แบบ super introvert ก็เป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหากคนรักต้องการแฟนให้เป็นอีกแบบหนึ่งหรือต้องการให้คนรักเป็นอีกแบบหนึ่งเรากำลังฝืนความเป็นตัวเขาอยู่สิ่งนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้จนสุดท้ายมันอาจจะเป็นจุดสาเหตุเล็กๆของความแบบเลิกกันในอนาคตก็ได้เป็นสาเหตุของการที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่อยากคบคนนี้แล้วเพราะเขาฝืนเราเกินไปก็ได้นะครับผมงั้นช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงโปรโมชั่นเนาะเขาอยากให้เราทำอะไรเราก็ทำไปก่อนทำแบบที่เขาชอบไปก่อนแต่สุดท้ายพอวันหนึ่งเราอาจจะเบื่อแล้วก็ได้เพราะมันไม่มีความเป็นตัวเราเลยหลายคนถ้าผ่านชีวิตมาจะเคยเจอทั้งการที่ต้องฝืนไปอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวเรามันเหนื่อยแล้วมันลำบากแต่เราจะยอมจะทำเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เรารักแล้วถามว่าถ้ามันทำแบบไม่มากจนเกินไปเราอาจจะพอรับได้แต่ถ้าทำเพื่อมากจนเกินไปเราก็ต้องรักคนนั้นมากๆแต่มันจะทำได้นานแค่ไหนหรือยืนระยะได้แค่ไหนอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับไปดูคนนั้นงั้นคนรักเวลาเราชูสใครขึ้นมาหรือเราเลือกใครขึ้นมาเป็นแฟนของเราหรือเลือกเขาว่าเราอยากให้เขาเป็นแฟนกับเราเราต้องคิดก่อนนะครับว่าเราต้องเจอคนแบบนี้หรือคนแบบนี้ไปจนตายหรือคนแบบนี้ไปอีกหลายปีเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าการที่เขามีปัญหาแบบนี้แล้วเราไม่ชอบแล้วเราจะบอกว่าคบกันไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ตอนหลังอย่าคิดแบบนี้นะครับอันนี้พังมาหลายคู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคิดเผื่อว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ค่อยไปแก้เขาทีหลังละกันเดี๋ยวเขาคงจะดีขึ้นเดี๋ยวเขาคงจะเป็นแบบนั้นขึ้นสุดท้ายเขาจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะพอฝืนตัวเขาก็ไม่ทำแต่เรากับกลายเป็นคนหงุดหงิดเป็นคนโมโหแทนเพราะเขาไม่เป็นในดังที่เราหวังนะฮะเพราะฉะนั้นคุยกันให้จบแต่แรกชอบก็ชอบในแบบที่เขาเป็นตั้งแต่แรกถ้าไปชอบในแบบที่เราคาดหวังมันจะผิดหวังนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันต้องเรียนรู้อันนี้อาจจะบอกไปก่อนจริงๆลูน่ากับเอลินจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้เอลินอาจจะยอมปรับตัวก็ได้หรือเอลินมีปัญหาจริงๆที่ต้องไปแก้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราพูดเผื่อไปก่อนว่าสิ่งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับผมโอเคพอมาถึงเอลินมาถึงลูน่ามาถึงพี่อัลฟาก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ไม่ได้เกิดจากความรักนะครับผมแต่มันเกิดจากความที่เขาแคร์คนอื่นๆมากเกินไปนอกจากแคร์คนอื่นที่มองเขาเข้ามายังแคร์คนในครอบครัวด้วยการที่เขาต้องเป็นผู้นำในครอบครัวมันแบบตอนที่ฟังมันนึกถึงตัวเองมากนี่แบบคิดแล้วว่าเดี๋ยวพี่กอล์ฟกับพี่กอจิต้องปล่อยหมัดเด็ดลงมาก็คือคูริดาแบมจะต้องปล่อยหมัดเด็ดลงมาซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมเพราะรู้สึกคือแบบบางทีคำพูดพวกนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะเราเคยผ่านมาก่อนมันทำให้เรารู้สึกว่าน้ำตาไหลเพราะเราเคยผ่านจุดคล้ายๆกันแบบนี้จุดที่เราต้องเป็นพี่คนโตต้องดูแลน้องเป็นความหวังของครอบครัวบอกว่าตัวเองเป็นเกย์ก็ไม่ได้คบกับผู้หญิงต้องบอกว่าที่บ้านว่าเราเป็นอะไรเราเก่งแค่ไหนต้องไม่ให้อายคนอื่นเขาคนอื่นมองเราว่าเราเป็นหัวหน้าทีมคนอื่นคาดหวังกับเราต้องเก่งที่สุดเราต้องเพอร์เฟคที่สุดผ่านจุดนั้นหมดแล้วรู้เลยว่าทุกอย่างมันโคตรหนักกับตัวเองหนักมากๆแต่เราก็ขอบคุณในจุดช่วงนั้นนะเพราะทุกๆอย่างที่มันผ่านมาทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นอยากทำให้เราเป็นคนที่เพอร์เฟคที่สุดในจุดที่เราพอจะเป็นได้อาจจะไม่ได้เพอร์เฟคแบบที่ใครคาดหวังแต่มันเป็นเพอร์เฟคในแบบที่เราทำได้แต่พอเราได้ผ่านจุดหนึ่งมันรู้ว่าพวกนี้มันหนักหมดเลยแต่พอเราได้วางพวกนี้ลงสบายตัวขึ้นเรากลับรู้ว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเราทำตามความต้องการในชีวิตไปในทางที่บวกหรือทางที่ดีในแบบที่เราชอบเราว่าสิ่งนั้นคือจุดที่สบายใจที่สุดและทำให้เรามีความสุขกับตัวเองได้ง่ายที่สุดเพราะเราได้ทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วมันทำให้เราไม่หนักจนเกินไปสิ่งที่เอลินกับอัลฟากำลังเจอเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเหมือนจุดแรกของชีวิตที่เราเหมือนทุกอย่างถูกถาโถมเข้ามาจุดกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังขึ้นมหาลัยต้องกำหนดว่าเราจะเรียนอะไรเป็นอะไรทำเพื่อใครมันถูกกดดันไปหมดเลยแล้วก็กดดันด้วยความคาดหวังจากคนอื่นว่าคุณต้องเป็นคนเก่งแบบนั้นแบบนี้บางทีความคาดหวังคนอื่นนี่แหละครับคือตัวทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวยิ่งโดยเฉพาะคนที่เก่งมากๆและยืนอยู่บนหลังเสือแล้วเก่งมากๆยืนอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วเราจะลงจากหอคอยไม่ได้ครับเราจะพังไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้เราจะผิดหวังไม่ได้เราจะถูกคนอื่นดูถูกไม่ได้เราจะไม่เก่งในสายตาคนอื่นไม่ได้ไม่มีแต่คำว่าไม่ได้เต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายแล้ว
บางครั้งอะคำว่าไม่ได้เนี่ยแหละมันคือการทำให้เรารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ต้องไม่ได้ก็มันไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างก็ได้เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างในชีวิตและคนเราไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างในชีวิตบางอย่างไม่มีบ้างมันก็อาจจะเบาตัวเองลงแล้วโดยเฉพาะการที่เราต้องฟังเสียงกับคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเราเลยแค่เขาคาดหวังในตัวเราอะกับการที่เรารู้จักคนตัวเราเองที่ดีที่สุดกับคนที่อยู่ข้างหลังเราอะเราเคยชอบประโยคที่เขาบอกว่าเคยถามเลยว่าคนข้างหลังหรือคนอื่นเขาต้องการแบบนี้จากเราจริงหรือเปล่าหรือแค่เราคิดเองว่าเขาต้องการสิ่งนี้จากเราแล้วประโยคนี้คือประโยคที่สำคัญมากๆในการที่ทำให้อัลฟาคิดได้ว่าน้องก็ไม่เคยหวังสิ่งนี้จากเรานะและน้องก็ไม่เคยพูดด้วยว่าเขาต้องการอะไรพอสุดท้ายกลับมาเป็นที่บ้านใช่ไหมเขาได้ตระหนักตรงนั้นแล้วลองทำอะไรให้น้องกินเขากลับพบด้วยว่าน้องชอบเที่ยวอาหารที่เขากินเพราะว่าและน้องชอบเมนูนี้เพราะว่าเขาเคยทำให้กินน่ะแล้วการที่เขาบอกว่าต่อไปนี้พี่จะรับฟังน้องๆมากขึ้นมันคือการที่เหมือนกับว่าเขาไม่เคยพูดประโยชน์นี้เลยเขาอาจจะไม่เคยเป็นคอมฟอร์ตโซนของน้องๆเลยทำให้น้องๆไม่กล้าคุยกับเขาเหมือนเป็นพี่คนโตที่เป็นพี่เพอร์เฟกต์ที่น้องกลัวในการจะพูดคุยก็ได้แต่จริงๆน้องอยากวิ่งมาหาพี่นะเพราะรู้สึกพี่ปกป้องเขาได้แต่พี่ไม่เคยเปิดพื้นที่ให้เขาวิ่งเข้ามาหาเลยก็ได้เพราะพี่เหมือนกับยืนอยู่บนหอคอยงาช้างด้วยความที่รู้สึกว่าเราต้องเป็นพี่ที่เก่งเป็นพี่ที่ดีจนน้องๆไม่กล้าคุยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากและมันเรื่องละเอียดอ่อนนะเช่นคุณเป็นหัวหน้าก็ตามเป็นหัวหน้ามีลูกน้องถ้าคุณยืนอยู่บนในจุดที่เพอร์เฟกต์มากจนลูกน้องไม่กล้าเข้ามาปรึกษาคุณนะลูกน้องจะกลัวการทำผิดมากๆจนเขาไม่กล้าปรึกษาไม่กล้าเรียนรู้ไม่กล้าพัฒนาอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันหรือการที่คุณกลัวอะไรมากๆคุณจะไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าคุณจะแพ้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆไม่กล้าเริ่มต้นเพราะเรารู้สึกว่าต้องคิดให้ดีก่อนต้องคิดให้จนตกผลึกก่อนว่ามันดีจริงเราถึงจะเริ่มทำถ้าไม่ดีเราไม่ทำเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้จักการลองผิดลองถูกเลยว่ามันดีหรือไม่ดีอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาของคนเพอร์เฟกต์นะฮะและทำให้คนเพอร์เฟกต์หลายคนไม่ได้เป็นคนที่รวยหรือว่าเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยเพราะว่าคนเพอร์เฟกต์หลายคนจะติดอยู่ความเป็นแบบมาตรฐานหรืออยู่ในเกณฑ์เพราะว่าอะไรที่มันมองไปแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงเขาจะไม่ทำเพราะมันทำอะไรนะเพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาผิดหวังในตัวเองทำให้เขารู้สึกไม่ success ในตัวเองนั่นแหละคือปัญหาของคนเก่งอันนี้ก็ผ่านมาก่อนนี่เข้าใจว่าการเราจะมาทำ YouTube ก็จะลองทำนู่นทำนี่เราเคยล็อกตัวเองไว้หลายอย่างมากจนเราไม่กล้าทำมันเลยแต่หลังๆเรากล้าที่จะลองทำนู่นทำนี่มากขึ้นเพราะว่าแล้วมันทำให้เราเห็นศักยภาพในมุมอื่นๆของเราแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะรู้สึกว่ามันแต่เราถามว่าเราเก่งขนาดนั้นหรือทำทุกอย่างมันยังไม่ใช่นะเรายังมีความกลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังมีความติดเพอร์เฟกต์อยู่นิดๆเหมือนกันในตัวเองเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าเรียนรู้หรือทำให้เราไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆเช่นเดียวกับอัลฟาเลยเพราะเขาไม่กล้าเรียนรู้เขาไม่กล้าเปิดใจมันทำให้เขาเสียโอกาสที่สำคัญที่สุดคือโอกาสในการรู้ว่ามีใครรักเขาบ้างมีใครจริงใจกับเขาบ้างอันนี้คือโอกาสที่สำคัญที่สุดนะฮะแต่ตอนนี้เขาได้รู้แล้วเขารู้สึกว่าเขาน่าจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วชอบโมเมนต์แบบนี้นะเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าเรื่องของอัลฟาเป็นประเด็นปัญหาจริงๆของเด็กในยุคนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยและอย่างนึงคือมันได้จบใน EP นี้แล้วมันเคลียร์โดยการที่มีครู2คนมาบอกความโชคดีของอัลฟาคือเขาได้เจอครูนิดากับครูแบมแบมนะลองคิดดูว่าเหตุการณ์ที่เขาไม่เจอครูนิดาครูแบมแบมเขาอาจจะคิดวนเวียนอยู่กับตัวเองจนไม่เจอคำตอบไปอีกจนถึงปี4ปี5ก็ได้คนบางคนนะครับมันจะติดลมอยู่ตรงจุดเนี้ยหลายปีอาจจะถึงตอนโตเลยก็ได้แล้วก็ไม่เจอทางออกก็ได้เพราะบางทีมันต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งหรือหนังสักเรื่องหนึ่งหรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่งมาสะกิดเขาให้คนพบว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนแบบนี้นี่หว่าแล้วทำไมเราต้องเป็นคนแบบนี้วะให้มันเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองโดยในมุมของคนที่เขามองจากข้างนอกแล้วชี้เป้าให้เราต้องขอบคุณคุณนิดากับแบมแบมที่เข้ามาในจังหวะที่ถูกต้องและทำให้น้องอัลฟาไม่ต้องอยู่ในจังหวะแบบนี้นานจนเกินไปถือว่าโชคดีมากนะครับผมคนบางคนไม่โชคดีแบบนี้และอยู่กับตรงนี้อาจจะแบบเป็น10ปีก็ได้กับการที่ถามว่าฉันเรียนสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันเป็นอะไรและเป้าหมายฉันคืออะไรทุกวันนี้ยังเจอเพื่อนที่อายุ36-35ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยว่ามันไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรหรือเป็นอะไรถามตัวเองทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองก็ตั้งเป้าในแต่ตัวเองรู้แค่ว่าตัวเองต้องการทำดีที่สุดบางอย่างหรือมีเป้าหมายบางอย่างเพื่อทำให้ครอบครัวดีต้องการให้เรามีชีวิตที่ดีต้องการให้เราอยู่ในจุดที่โอเคต้องการมีอิสระทางการเงินมันเป้าหมายมันเปลี่ยนมันไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไรแต่เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นฉะนั้นมันคืออะไรก็ได้แล้วที่เราอยากจะลองทำกับสิ่งที่อยู่ระหว่างทางมันก็จะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราเก่งอะไรเพราะว่าบางทีมันแบบไม่ได้พูดแบบยอตัวเองแต่ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วทำได้เกือบทุกอย่างเลยแต่หมายถึงว่าไม่ใช่สายวิชาชีพนะแต่หมายถึงว่าถ้าตั้งใจจะเรียนรู้อะไรแล้วตั้งใจจะพัฒนาตัวเองเรื่องไหนจะทำได้และดีอะไรเงี้ย
มันเลยเหมือนกับเราก็ยังไม่ค้นพบตัวเองสักทีว่าเราอะเก่งตรงไหนเป็นอะไรที่ดีแต่เราจะรู้ว่าเราถนัดอะไรเราเรียนรู้ได้ดีเราพูดอะไรได้ดีเราสื่อสารได้ดีหรืออะไรก็ตามแล้วเราเอาจับตรงนั้นมาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆกลายเป็นความถนัดที่มันมากขึ้นแล้วมันสร้างเงินให้เราได้เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายของเราอันนั้นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะฮะแม้แล้วทุกวันนี้ตอบตัวเองว่าเราชอบอะไรจริงๆมันตอบได้นะแต่ความชอบนั้นมันช้าไปแล้วมันกลับไปทำสิ่งนั้นไม่ได้แล้วเช่นฉันอยากจะเป็นเนี่ยแหละทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อยากจะเป็นแบบว่าทำงานวงการบันเทิงแต่สำหรับเรามันช้าไปแล้วในการที่จะทำสิ่งนี้ในวัยเท่านี้เพื่อให้มันสักเซสในรูปแบบที่เราต้องการเพราะนั้นมันอาจจะทำได้แค่จุดบางจุดถ้ามีโอกาสมันอาจจะพาเราไปสู่จุดที่มันดีกว่านี้ได้แต่อย่างน้อยๆเราได้เติมเต็มอะไรบางอย่างงานที่เราทำอยู่ตอนนี้อย่างช่อง YouTube เนี่ยมันคือแพชชั่นมากๆไม่ได้สร้างเงินให้เราเลยมันคือแบบถ้ามันนับเป็นเงินมันคือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เราหาได้มันอาจจะไม่ถึง 2% หรือ 3% ของเงินได้ของเราเลยก็ได้แต่มันโคตรมีความสุขเลยอะมันได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าเราได้หาเงินมาทั้งหมดในชีวิตเพื่อจะได้ทำช่องเนี่ยแล้วมันเติมเต็มความสุขของเราอะถ้าใครดูโน้ตอดุมล่าสุดนะครับเราจะรู้สึกว่าเราชอบประโยชน์ที่โน้ตอดุมพูดมากว่าบางครั้งความสุขเราไม่ใช่การออกไปเดินท่องโลกไม่ใช่การไปเดินดูโลกทั้งหมดที่อยู่บนสถานที่สวยๆไม่ใช่การไปปีนเขาไม่ใช่การไปดำน้ำไม่ใช่การไปว่ายน้ำกับปลาฉลามแต่มันคือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารู้ว่าเราอยากทำได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขเล็กๆของเราแล้วมันเติมเต็มเราได้ทุกวันที่เราหยิบคอมขึ้นมาตั้งดูซีรีส์นี่แหละคือความสุขเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าอย่างน้อยอัลฟาได้รู้แล้วว่าครอบครัวเขาหรือน้องเขาคือความสุขของเขาการที่เขาได้รู้เรื่องราวของน้องการที่เขาอยู่กับครอบครัวคือความสุขเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยเขาจะเริ่มเดินในทางที่ถูกแล้วว่าอย่างน้อยๆเขามีเป้าหมายคือทำให้น้องๆมีความสุขทำให้ตัวเองมีความสุขแชร์ริ่งกันแล้วเขามีพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับพลังงานที่คอยมาชาร์จแบตได้ตลอดคือครอบครัวแค่นี้รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็เดินไปโดยที่ไม่เป๋แล้วแหละโอเคมาถึงเรื่องขององศากับสันอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับผมรักกันแล้วนี่ปัญหาที่มันจะง่ายสุดสำหรับเด็กในวัยเรียนก็คือปัญหาของการที่1 ก็คือเลิกกันเพราะปัญหานู่นนี่นั่นครอบครัวไม่หวังดีแต่ครอบครัวมันเชยไปแล้วครอบครัวมันเป็นปัญหาที่เราก็รู้อยู่แล้วที่เอามาเล่นตอนนี้มันเอาแล้วเพราะว่าครอบครัวในยุคนี้ในพ่อแม่ที่เป็นแบบ Gen Y Gen X แบบนี้ที่มีรูปแบบนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่เจอปัญหานี้แล้วเพราะเขาค่อนข้างจะปรับตัวได้เก่งแล้วรู้แล้วว่าลูกจะชอบเพศไหนมีความหลากหลายแบบไหนจะเห็นว่าพ่อแม่ของซันเนี่ยชวนองศาไปกินข้าวเลยแสดงว่าเขาไม่ติดกับเรื่องการที่ลูกสาวจะชอบผู้หญิงส่วนพ่อแม่ขององศาเราคิดว่าก็ไม่ติดเหมือนกันเพราะเขาค่อนข้างจะเปิดกว้างกับลูกเพราะว่าเขามีความเห็นความหลากหลายของลูกเนาะในบ้านของเขาฉะนั้นเขาค่อนข้างจะไม่ติดอะไรเราเชื่อว่าจะไม่ติดเรื่องประเด็นนี้มันทำให้ติดทำยังไงดีในยุคนี้ก็ต้องโยนปัญหาที่สำหรับเด็กที่ใหญ่กว่าคือความห่างคนที่ตัวติดกันมากๆรักกันมากๆสำหรับเด็กเราคือว่าเป็นปัญหาในทุกยุคนะคะคือความห่างกันแต่ยุคนี้เราว่ามันง่ายกว่าเดิมเยอะมากในการที่คุณมีโซเชียลมีเดียมีแพลตฟอร์มต่างๆช่วยทำให้คุณสื่อสารกันได้ดีสำหรับยุคเรามันยากกว่านี้มากๆนะครับการห่างกันคือห่างเลยไม่ได้ต่อกันเลยไม่ได้คุยกันเลย1 ปีกลับมาคือแฟนทิ้งไปหาคนอื่นแล้วเป็นแบบนั้นแล้วแต่อันนี้มันเป็นความห่างที่คุณมีวิธีการในการแก้ปัญหาในการเจอกันเยอะมากๆงั้นเราเลยคิดว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้ามันจะใหญ่จริงๆมันคือปัญหาของการที่ว่าตัวองศาเองรู้สึกติดกับซันหรือซันเองรู้สึกว่าองศาติดกับเขามากยิ่งเห็นไหมอัลฟาไปย้ำอีกว่าโอ้โหคงจะหาองศาไม่ได้ถ้าสมมติองศาต้องอยู่กับซันเนี่ยองศาคงติดซันมากๆเลยคงจะห่างกันไม่ได้ยิ่งไปย้ำมันทำให้ยิ่งซันยิ่งตระหนักว่าว่ะองศาติดฉันมากๆเลยดูสิขนาดแค่ห่อผ้าขนหนูมาเขายิ่งแบบอยากจะตัวติดฉันขนาดนี้เลยแล้วเขาก็แบบมันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ตัวซันคิดไปแบบนั้นและในวัยเด็กเขาไม่ได้คิดเผื่ออะไรหรอกเขาจะเห็นความรักสำคัญกว่าเรื่องของตัวเองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันทำให้เขาชั่งน้ำหนักไม่ถูกว่าเขาควรจะทำอะไรดีในมุมของผู้ใหญ่คนตัดสินง่ายๆแหละว่าไปเรียนสิลูกไปหาโอกาสให้ตัวเองสำคัญที่สุดถูกไหมไปหาความรู้ความสามารถหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วค่อยกลับมารักกันเป็นเรื่องที่หลังก็ได้ผู้ใหญ่จะมองแบบนี้แต่ในมุมของเด็กกลับไปคิดถึงตอนเป็นเด็กเราคงจะแบบว่าเธอรักก็สำคัญฉันไม่อยากห่างแฟนเลยฉันรักแฟนฉันมากเลยฉันเพิ่งมีแฟนคนแรกมันสำคัญกับฉันมากเขาอาจจะเลือกที่ไม่ไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะเพื่ออยู่กับแฟนก็เห็นมาเยอะนะครับฉะนั้นในมุมของเขาเขาไม่ได้เห็นอนาคตของตัวเองหรอกแล้วเขาไม่รู้เรื่องความโอกาสของการไปเรียนเมืองนอกมันเป็นอนาคตของเขาตรงไหนเขายังไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเลือกแฟนก็ได้นั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเราอยากจะเห็นมากๆเลยว่าใครเป็นคนตัดสินใจและใครจะเป็นคนไกด์ไลน์ว่าเธอควรไปเรียนนะมันดีกับเธอมันอาจจะเป็นตัวขององศาเองก็ได้เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงให้กับชีวิตซันและนี่คือโอกาสของซันคงต้องไปมันจะเป็นบทเรียนให้ตัวขององศาเข้าใจที่ต้องการอยู่ห่างกันบ้างหรือความรักที่มีระยะบ้างก็ได้แต่สำหรับเรารู้สึกว่าจิ๊บจอยมากเลยกับปัญหาของการที่ห่างกันในยุคนี้นะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วมันจะเกิดก็มันจะเหนื่อยก็แค่คนที่แบบโหติดแฟนมากๆข้างหลังมากๆเฉย
งั้นก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ยังไงก็คิดว่าตัวละครคงต้องตกผลึกอะไรบางอย่างแหละจากสิ่งนี้อีกสิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือการใส่ตัวละครคูนิดากับแบมแบมเข้ามาและเป็นความรักของ2คนที่เป็น transgen คือหญิงอ่ะก็เป็นบริบทของหญิง GL เนาะเราว่ามันก็ให้เห็นความหลากหลายในเรื่องนี้แล้วนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เห็นความหลากหลายยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งจริงๆประเด็นของความเป็น transgen ชอบกับ transgen เนี่ยเล่นในบทซีรีส์วายที่เป็นชายก็ได้เนาะแต่เราไม่เคยเห็นประเด็นนี้เพราะว่าอะไรเพราะซีรีส์ชายบางทีมันแบบผิดธีมไปนิดนึงมันเหมือนมีความเป็นแบบมัสคูลินมาเต็มไปหมดเลยอะแล้วพอมันใส่ความอ่อนหวานของ transgen เข้าไปมันอาจจะไม่แมทช์กันแล้วมันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ในการเล่าเรื่องงั้นแต่พอเอาความเป็น transgen 2 คนที่ชอบกันนะมาใส่ในบทของหญิงอะมันเข้ากันอยู่นะเราก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในความเป็นซีรีส์ของ GL อ่ะแต่พอใส่แบบนี้เข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อว่ะมันว้าวอยู่แล้วทำให้เห็นว่าเราสามารถที่จะใส่ความหลากหลายแบบอื่นเข้ามาได้แล้วความรู้สึกว่าเราก็จิ้นพี่กอล์ฟกับพี่กอตจิได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าโอ้ว้าวเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าแล้วเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งด้วยว่าเวลาการเป็น transgen ชอบ transgen เนี่ยมันมีกำแพงเหมือนกันนะจากความเป็นเพื่อนสาวอยู่ดีก็กลายมาเป็นคนที่ชอบกันอ่ะมันก็จริงๆมันไม่ต่างกับชายหรือหญิงหรือชายหญิงหรอกเพราะว่าสุดท้ายมันคือเพื่อนกันแล้วความรักมันเกิดกับทุกเพศแต่ความรักมันจะเกิดที่ตรงไหนเขาแหละบางทีมันก็เล่นตลกกับเราให้เกิดแบบนี้แต่พอมันเกิดแบบเนี้ยมันจะไปต่อยังไงอันนี้คือน่าสนใจว่าเขาจะไปกันต่อยังไงอยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วครูนิดาจะบอกความรู้สึกออกไปแล้วครูแบมแบมจะตอบรับหรือรีแอคว่ายังไงมากกว่าโอเคก็EP นี้ประมาณนี้ที่อยากชมอย่างหนึ่งคือความเคมีของมิวเลิฟดีมากคือช่วงแรกอ่ะมันที่เราจะด่าตัวละครขององศาไปเยอะเพราะรู้สึกว่าเคมีมันไม่ได้ค่อยออกมาแบบนั้นแล้วไม่เห็นแต่ความงุ่นง่านงงของตัวองศาถูกไหมฮะแต่พอมันถึงในจุดที่มันตัวละครมันรักกันแล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถที่จะบิวเคมีของมิวเลิฟได้แล้วซึ่งเป็นเคมีที่เราชอบมาตั้งแต่โอ้โหตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนาะแค่เพื่อนกับเพื่อนมันพอมาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าโหเคมียังดีอยู่เลยอ่ะและเคมีดีมากๆด้วยแล้วบิวขึ้นได้เรื่อยๆเลยแล้วพอเวลาแบบองศาเข้าโหมดที่แบบมีความแบบเลิฟซีนนิดหน่อยอ่ะมันทำให้ตัวของเคมี2 คนยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกแล้วสายตาของมิวที่เล่นในบทขององศาคือแบบเธอฉันแบบเขินอ่ะคือรู้สึกคือเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันแบบดีอ่ะอันนี้คือต้องชมเหมือนกันทำให้บอกว่าเวลาปั้นเลิฟซีนมันทำได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ EP นี้โอ้โหพูดซะเยอะเลยนะครับขนาดผมอยากเห็นหน้าขอโทษนะครับที่หน้าเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่จริงๆสภาพไม่คนพร้อมเนาะมารีแอคชั่นนะแต่ก็คือแบบเดี๋ยวกลัวมันจะกองกันหลายซีรีส์เกินไปแล้วจะอัดไม่ทันนะครับผมก็ถือว่าอัดได้ก็มาอัดดีกว่านะครับผมก็ให้เห็นเร็วๆกันไปเลยพี่แฮมเปิดหน้าแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะหน้าแดงมากโอเคก็คงจะเห็นในแยกสักอาทิตย์นึงแหละอาทิตย์หน้าคงไม่เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นกำไรคนดูแล้วกันหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณนะครับติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ตอนนี้พี่แฮมมี TikTok เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเผื่อจะ react อะไรสั้นๆไปตามกันได้นะครับในham ATS Channel นะครับผม HAM ATS Channel ไปตามได้โอเควันนี้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย